ก้นไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันปลุกเด็กแล้วตีก้นนะโอ้โหกล่อมเด็กที่ไหนไปตีก้น เขาไม่มา นั่นแหละหลับลูกไปเดี๋ยวมันก็หลับลูกไปดิลูกดิผมมาลุกกุ๊กปุ๋ยมาลุกกุ๊กปุ๋ยจะ แต่ห้ามลงไปเล่นน้ ค่อยๆลูกดิค่อยๆลูกดิจวับแล้วอมมาลุกกุ๊กปุ๋ยลูกไปลูกไป คือเด็กว่า ลูกไปทรงจงบอมันด้วยดิจงหลับจงหลับจง ำ ห เดี๋ย ลั ว บ ปลาไปเอาที่จับทรายมาแต่ห้ามปัดน้ำนะจับทรายมาชุดว่ายน้ำมัน เข้าไป ตรงนี้มันเป็นอะไร ก อะ ระดู คะ กแก้มมัน แล้วอ๋อ ดั้งมันนะเรายังมีจมูกเลยเห็นนะดั้งมันนะดั้งหักป่ะมันดั้งหักป่ะอะไรอ่ะ มาเร็วขึ้นไหม ข้างหน้ามันดิค่อยๆลูบมันดิมันจะหลับอยู่แล้วว่ะ จะมีคน เบามันดิจะหลับจงหลับจงหลับทำเวทมนต์ก่อนดิทำมือเป็นเวทมนต์น่ะแบบนั้นน่ะโยทำมือเวทมนต์ก่อนท่องคาถามหานิยมจงหลับจงหลับจงหลับไอ้คนท่องหลับหรือหมาหลับมันแน่วะเนี่ยใครหลับตกลงใครหลับเนี่ยนะเฮ้ยเงียบเลยเว้ยหลับแล้วอะ มาไม่หลับ มันหลับแต่ตามันยังลืมมันหลับใน หลับไป รู้จักหลับในป่ะหลับแบบไหนหลับใน ตร อะ งนี้ ฮะ หลับข้างใน หลับข้างในหลับแบบไหน แล้วทำไมต้องมีจมูกด้วย โอ้โหนี่อ่ะนี่เหมือนกันมีคาถาไว้สี่ให้ม้าเชื่องท่องยุบยิบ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 ใหญ่นี่มีหมอม้ามาทั้งท่องคาถาให้ม้าหลับเลยเห็นไหมไม่กระดุกกระดิกเลยทีนี้ ท่องคาถาให้ม้าหลับเว้ย เสร็จแล้ว